สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะวัตถุดิบของเราได้แก่ไก่พริกแกงเขียวหวานกะทิคั้นสดหรือกะทิกล่องก็ได้ค่ะพริกขี้ฟ้าเขียวแดงมะเขือพวงน้ำตาลปี๊บเกลือน้ำปลาดีมะเขือเปราะและใบโหระพาค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราเปิดแก๊สก่อนแล้วก็ใส่พริกเขียวหวานนะคะพริกเขียวหวานนี่เราไปซื้อที่ตลาดมานะคะตามด้วยกะทิค่ะที่นี่เราผัดให้มันหอมก่อนนะคะผัดกับพริกเขียวหวานค่ะเราผัดให้กะทิแตกมันก่อนนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะพอกะทิเริ่มแตกมันแล้วก็กลิ่นหอมออกเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดกะทิเราจะใช้2ส่วนนะคะคือส่วนครึ่งหนึ่งเรามาผัดกับพริกแกงก่อนส่วนอีกครึ่งหนึ่งหลังจากไก่เริ่มสุกเราก็จะค่อยๆเทลงไปใส่อีกทีหนึ่งค่ะพอไก่เริ่มเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราจะใส่กะทิที่เหลือนะคะชอบน้ำเยอะๆหน่อยระหว่างที่เรารอไก่สุกเดี๋ยวเรามาหั่นมะเขือเปราะแช่น้ำเกลือก่อนนะคะที่เราแช่น้ำเกลือเพราะว่าเราไม่อยากให้มะเขือมันดำค่ะตอนนี้ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะมะเขือเราถ้าลูกใหญ่หน่อยเราก็หั่น4นะคะถ้าลูกเล็กเราก็หั่น2ก็มะเขือพวงเราก็เอาแช่ไปน้ำเกลือด้วยกันเลยพอน้ำเริ่มเดือดเดี๋ยวเราก็มาปรุงเครื่องปรุงกันเลยเราก็ใส่เกลือประมาณ1ช้อนชาพอนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินน้ำปลาดีค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลปี๊บละลายตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไปเลยค่ะตอนที่เราใส่มะเขือลงไปเราปิดฝาไปเลยนะคะตอนที่ใส่มะเขือลงไปเราต้มไปอีกประมาณ5นาทีเดี๋ยวเราใส่ใบโหระพาเลยค่ะใบโหระพานี่เราใส่ตอนใกล้จะจบแล้วนะคะใบโหระพากับพริกขี้ฟ้าเรากดลงให้มันสุกเสร็จเรียบร้อยปิดไฟเลยค่ะแล้วเราตักใส่ชามเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเขียวหวานไก่พร้อมทาน
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงเขียวหวานไก่หากเมนูนี้เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกในสัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ